ทัพรัสเซียได้เปิดฉากโจมตีแบบผสมผสานด้วยอาวุธที่มีความแม่นยำทั้งขีปนาวุธพิสัยไกลจากทะเลขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคินซันและก็โดรนโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสนามบินของยูเครนซึ่งเป็นฐานทัพที่ยูเครนนั้นวางแผนเอาไว้นะครับจะใช้รองรับเครื่องบินรบจากตะวันตกรวมถึงเครื่องบิน F-16 การโจมตีนั้นบรรลุเป้าหมายรัสเซียออกมาบอกก่อนหน้านี้หลายครั้งนะครับว่าถ้าชาติใดก็ตามที่ดำเนินการเนี่ยยอมให้ยูเครนเนี่ยจอดเครื่องบินรบเหล่านี้เนี่ยรัสเซียก็ถือว่านั่นคือเป็นเป้าทางทหารโดยชอบธรรมนะครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงการณ์ว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้เปิดฉากโจมตีแบบผสมผสานด้วยอาวุธที่มีความแม่นยำทั้งขีปนาวุธพิสัยไกลจากทะเลขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคินซันแล้วก็โดรนนะครับโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสนามบินของยูเครนซึ่งเป็นฐานทัพที่ยูเครนนั้นวางแผนเอาไว้นะครับจะใช้รองรับเครื่องบินรบจากตะวันตกรวมถึงเครื่องบิน F-16 เนี่ยครับซึ่งการโจมตีนั้นบรรลุเป้าหมายนะครับเป้าหมายที่ถูกกำหนดไว้ทั้งหมดนั้นถูกโจมตีแต่ว่ากระทรวงนั้นไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าตำแหน่งที่มีการโจมตีนั้นเป็นสนามบินหรือว่าฐานทัพอากาศแห่งไหนนะครับรายงานดังกล่าวมีขึ้นขณะที่ผู้สนับสนุนชาวตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาเบลเยียมเดนมาร์กนอร์เวย์รวมถึงเนเธอร์แลนด์ให้คำมั่นสัญญาจะจัดหาเครื่องบินรบ F-16 ให้กับกองทัพยูเครนเนี่ยมากถึง60ลำภายในสิ้นปีนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยครับทางด้านฝั่งของเซอร์เกย์โกลูฟบอฟนะครับหัวหน้าฝ่ายการบินของกองบัญชาการกองทัพอากาศยูเครนก็เสนอนะครับว่าเครื่องบินเนี่ยนะครับที่จะเข้ามาที่ได้รับ60ลำเนี่ยเนื่องจากว่านักบินของยูเครนเนี่ยมีเพียง20คนดังนั้นมันจะมีเครื่องบินที่เหลืออยู่เนี่ยครับก็ให้เอาไปจอดเอาไว้ในชาติสมาชิกนาโตในสนามบินเนี่ยนะครับของนาโตเนี่ยครับปรากฏว่าเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เจคซิลเลเวนนั้นก็ปฏิเสธนะครับบอกว่าตามข้อตกลง10ปีทวิภาคีระหว่างสหรัฐอเมริกากับยูเครนนั้นจะต้องนำเครื่องบินรบทั้งหมดนั้นเนี่ยเข้าประจำการในประเทศยูเครนเท่านั้นแล้วก็นี่แหละครับล่าสุดนั้นปรากฏว่าฝั่งของรัสเซียนั้นได้มีการโจมตีสนามบินที่มีการเตรียมการเอาไว้สำหรับเรียกว่าประจำการเครื่องบินรบ F-16 เป็นที่เรียบร้อยซึ่งรัสเซียออกมาบอกก่อนหน้านี้หลายครั้งนะครับว่าถ้าชาติใดก็ตามที่ดำเนินการเนี่ยยอมให้ยูเครนเนี่ยจอดเครื่องบินรบเหล่านี้เนี่ยรัสเซียก็ถือว่านั่นคือเป็นเป้าทางทหารโดยชอบธรรมนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นก็จะเล่นงานแล้วก็จะโจมตีครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าเกาหลีเหนือนั้นประสบความสำเร็จการทดสอบขีปนาวุธหลายหัวรบหรือว่า MIRV ซึ่งมีขึ้นเนี่ยครับเมื่อวานนี้นะครับทั้งนี้แถลงการระบุว่าหัวรบได้แยกตัวออกจากขีปนาวุธก่อนพุ่งโจมตี3เป้าหมายได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับไม่มีความผิดพลาดซึ่งเป้าหมายของการทดสอบครั้งนี้เพื่อบรรลุศักยภาพเทคโนโลยี MIRV หรือว่าการปล่อยจรวดเพียงลูกเดียวแต่สามารถยิงได้หลายเป้าหมายในเวลาเดียวกันซึ่งการทดสอบนั้นนะครับเกาหลีเหนือได้ใช้ขีปนาวุธพิสัยกลางระยะทางเนี่ย170 ถึง 200 กิโลเมตรขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงชนิดแข็งซึ่งเกาหลีใต้รายงานนะครับว่าเกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกแต่เกิดระเบิดกลางอากาศก่อนตกลงทะเลตะวันออกทั้งนี้ทางด้านฮองมินผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันการรวมชาติของเกาหลีกล่าวว่าเป้าหมายสุดท้ายของการทดสอบเทคโนโลยี MIRV ของเกาหลีเหนือคือการยิงขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM ติดหัวรบนิวเคลียร์พร้อมเตือนด้วยว่าเกาหลีเหนือนั้นกำลังพัฒนาเทคโนโลยี MIRV แบบเป็นขั้นเป็นตอนโดยขณะนี้อยู่ในช่วงต้นของการพัฒนาและในช่วงเช้าของวันที่ 27 มิถุนายนเกาหลีเหนือได้ปล่อยบอลลูนขยะอีก 70 ลูกลอยมาถึงฝั่งจังหวัดขยองกีและกรุงโซลของที่บรรจุด้านในนั้นไม่เป็นอันตรายนะครับแต่มีน้ำหนักมากถึง 10 กิโลกรัมทั้งนี้เจ้าหน้าที่เตือนว่าหากบอลลูนตกลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วอาจเป็นอันตรายพร้อมกับประกาศตอบโต้ทั้งนี้เกาหลีเหนือส่งบอลลูนขยะมาเกาหลีใต้ติดต่อกัน3วันแล้วทำให้เกาหลีใต้ต้องสั่งปิดสนามบินนานาชาติอินชอนมานานถึง3 ชั่วโมงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐเองนั้นก็ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินทีโอดอร์รูทเวลไปเทียบท่าที่เมืองปูซานเพื่อซ้อมรบกับเกาหลีใต้และวันนี้ก็จะเป็นการซ้อมรบร่วม3 ชาติคือเกาหลีใต้สหรัฐรวมถึงญี่ปุ่นครับขณะที่มีการเผยแพร่นะคะเป็นภาพคลิปจากกล้องวงจรปิดเป็นนาทีที่ขีปนาวุธยูเครนเนี่ยโดยมีการระบุว่าเป็นขีปนาวุธที่จัดหาโดยสหรัฐอเมริกานะตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้เนี่ยคือภาพเนี่ยถูกบันทึกในช่วงระหว่างนะคะบางช่วงบางตอนเนี่ยจะเห็นว่าพอมีขีปนาวุธพุ่งลงมากระแสน้ำเนี่ยก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นการสันนิษฐานว่าเกิดจากการที่กระสุนขนาดเล็กที่ถูกปล่อยมาจากขีปนาวุธแล้วก็มีการระเบิดอย่างน้อยเนี่ย1 ลูกตกลงที่บริเวณชายหาดของเมืองอูชูคูเอฟกาเมืองชายหาดริมฝั่งทะเลดำขณะเดียวกันนะคะจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยวิ่งหนีบางคนเนี่ยอุ้มลูกหนีด้วยการปฏิบัติการครั้งนี้นะคะบอกว่าสังหารผู้คนไปแล้วกว่า5 รายเป็นเด็กอย่างน้อยเนี่ย2 ราย
ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 150 คนด้วยกัน ทางการของรัสเซียให้คำจำกัดความการโจมตีครั้งนี้เนี่ยว่าเป็นการกระทำที่ก่อการร้าย แล้วก็มีการประท้วงนะคะไปยังลินเทรนซี่เอกอัครทูตของสหรัฐในรัสเซียแล้วก็บอกเลยว่าการกระทำแบบนี้นะเป็นการกระทำที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งมอบอาวุธกับยูเครนแม้ว่าทางการสหรัฐออกมาตอบโต้บอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการตัดสินใจของกองทัพของยูเครนแล้วก็ขณะเดียวกันมิคาฮิลโพโดเลียกที่ปรึกษาระดับสูงที่ปรึกษาของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลเรือนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าควรจะไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่บริเวณชายหาดหรือว่าแหลมไครเมียค่ะครับก็คือคนเนี่ยไปเล่นน้ำทะเลอยู่ตากอากาศอยู่แล้วอยู่ๆเนี่ยนะคุณผู้ชมดูนะดูในทะเลด้านซ้ายเห็นไหมฮะเดี๋ยวนั่นคือกระสุนนะค่ะนั่นคือระเบิดที่มันลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทุกคนเนี่ยวิ่งหนีหมดนี่จากมุมนี้เห็นไหมฮะล้มลุกคลุกคลานนะเหตุการณ์นี้แหละทำให้มีคนเนี่ยเสียชีวิตไป5 บาดเจ็บอีกกว่า150 คนนะเนี่ยแล้วดูด้านขวาฮะเห็นไหมฮะวันนี้มันใกล้ตรงบริเวณหาดมากนี่ฮะเห็นไหมครับนี่คือถูกยิงเข้ามานะครับรัสเซียก็เอามาเปิดเผยนะครับว่านี่เป็นการกระทำของยูเครนที่มุ่งหวังเนี่ยโจมตีเล่นงานพลเรือนนะครับในขณะที่ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวว่านักการเมืองรัสเซียเนี่ยครับที่ถูกเนรเทศพ้นประเทศไปนะครับซึ่งได้ไปพบกันที่โปแลนด์ในสัปดาห์นี้หารือเกี่ยวกับแผน7 ประการในการที่จะโค่นล้มระบอบการปกครองของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินหนึ่งในนั้นก็คือคนนี้แหละครับเมื่อสักครู่คุณผู้ชมอิลยาโปโนมาเรฟคนนี้เนี่ยเป็นอดีตสสของรัสเซียนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของกลุ่มต่อต้านรัสเซียที่กำลังลี้ภัยอยู่ต่างประเทศบอกว่าตัวเองเนี่ยเตรียมการที่จะกดดันนาโต้ให้เปิดปฏิบัติการต่อผู้ใกล้ชิดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินโปโนมาเรฟนั้นบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าผู้ที่ทำการรบอยู่อย่างเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ได้รับทุนสนับสนุนเพื่อทำสงครามกับยูเครนนักธุรกิจที่ผลิตอาวุธการโฆษณาชวนเชื่อผู้คนและคนเหล่านี้เนี่ยหากถูกลอบสังหารบนดินแดนรัสเซียถือเป็นเรื่องถูกกฎหมายคือเขาพยายามที่จะบอกเนี่ยว่าใครก็ได้ให้ไปลอบสังหารบุคคลใดก็ได้ที่อยู่ใกล้ชิดปูตินแล้วก็หน่วยงานองค์กรใดก็ได้เนี่ยครับที่กำลังทำสงครามกับยูเครนถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายและเขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาจะดำเนินการก็คือนำเสนอเรื่องนี้ต่อที่การประชุมนาโต้ที่จะเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้เพื่อที่จะกดดันให้ชาติตะวันตกนั้นเนี่ยร่วมมือกับพวกเขาต้นเดือนที่ผ่านมานั้นโปโนมาเรฟได้บรรยายให้กับผู้สื่อข่าวฟังว่ากิจกรรมที่เขากำลังปฏิบัติการอยู่นั้นก็คือว่าตอนนี้มีผู้คนในโซเชียลมีเดียในประเทศรัสเซียนับหมื่นคนถูกกล่าวหาว่าโพสต์ข้อความต่อต้านรัฐบาลบนโลกออนไลน์แต่จริงๆแล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่แตกต่างถ้าคุณมีคนติดอาวุธและฝึกฝนมาแล้ว 5,000 คนคุณสามารถเนี่ยไปยึดเมืองหลวงก็คือกรุงมอสโกได้จริงๆแต่เจ้าหน้าที่ตะวันตกนั้นเนี่ยไม่เต็มใจที่จะสนับสนุนพวกเขาให้ดำเนินการแบบนั้นนะครับซึ่งก็บอกว่าตะวันตกนั้นเนี่ยสนับสนุนคนที่ทำเรื่องสิทธิมนุษยชนหรืออาจจะต่อต้านการโฆษณาชวนเชื่อนิดหน่อยเท่านั้นแต่พวกเขาเนี่ยหลีกเลี่ยงที่จะเสี่ยงในการที่จะให้คนเนี่ยติดอาวุธคือนายคนนี้เนี่ยมีแนวคิดถึงขนาดที่บอกว่าเอาคนเนี่ยติดอาวุธแล้วไปโจมตีพื้นที่สำคัญแล้วก็บอกว่าเขาพยายามกำลังวางแผนรอบสังหารปูตินใช่หรือไม่นักข่าวถามแบบนี้นะครับซึ่งโปโนมาเรฟปฏิเสธที่จะให้คำตอบที่ตรงไปตรงมาแต่บอกว่าคนใกล้ชิดกับปูตินเนี่ยจะไม่ยอมให้ปูตินรอดพ้นจากการได้รับพิจารณาคดีอย่างยุติธรรมก็คือบอกว่าเดี๋ยวคนใกล้ชิดปูตินเนี่ยจะลงมือเองแหละมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ